มีผู้ชมนะคะส่งมาถามว่าอยู่คอนโดอยากทำขนมจะทำได้ไหมเพราะว่าพื้นที่ก็แคบเตาอบก็ไม่มีได้ค่ะวันนี้ป้าป้อมจะมาปรับสูตรให้ทำขนมแบบเบเกอรี่โดยไม่มีเตาอบได้นะคะเรามาทำขนมสุดคลาสสิกกันเลยค่ะบานอฟฟี่หรือพายกล้วยหอมค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenบานอฟฟี่เนี่ยนะคะน่าจะมาจากคำว่าบานาน่าบวกกับทอฟฟี่ก็เป็นบานอฟฟี่พายที่มีกล้วยหอมและทอฟฟี่หรือรสชาติของคาราเมลนั่นเองค่ะแต่คาราเมลอันนี้นะคะป้อมไปได้สูตรมาจากของคนต่างชาติซึ่งดูแล้วทีแรกแปลกแล้วไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยได้แต่ลองทำดูแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพราะใช้เวลานานมากค่ะการต้มนมข้นหวานเนี่ยนะคะเราลอกฉลากออกนะคะและต้มลงไปทั้งกระป๋องโดยไม่เปิดค่ะในน้ำร้อนนะคะให้น้ำท่วมแล้วต้มไปทั้งหมด4 ชั่วโมงค่ะดังนั้นการจะทำบานอฟฟี่เนี่ยต้องมีการวางแผนล่วงหน้าในการต้มนมข้นหวานค่ะเราต้มนมข้นหวานทั้งกระป๋องในน้ำร้อนพอรุมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไปนั่งเล่นเลยค่ะ4 ชั่วโมงแวะกลับมาดูบ้างก็ดีเผื่อน้ำแห้งค่ะเดี๋ยวเจอกันเอาละค่ะเรากลับมาเจอกันป้าป้อมจะแบ่งให้ชัดเจนเลยนะคะว่าแต่ละส่วนของพายเป็นอย่างไรอย่างแรกแครกเกอร์รสช็อกโกแลตคู่กับเนยค่ะอย่างที่สองคือตัวนมข้นหวานที่ต้มแล้วบวกกับเนยเค็มและเกลือส่วนที่สามคือวิปปิ้งครีมกับน้ำตาลทรายป่นตอนนี้ป้าป้อมขอเอาวิปปิ้งครีมไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะเวลาเราจะใช้เขาจะได้ตีขึ้นไวๆค่ะวิปปิ้งครีมต้องเย็นจำไว้ค่ะก่อนอื่นเราจะมาดูตัวคาราเมลกันนะคะคือนมข้นหวานที่ต้มแล้วเมื่อต้มแล้วลองเอาขึ้นมาดูซิมันจะเป็นยังไงตอนเปิดเนี่ยเตือนเลยนะคะมันมีความร้อนเพราะฉะนั้นอย่ารีบร้อนค่ะกดเปิดนิดเดียวก่อนเห็นไหมคะเขาจะพุ่งมาเห็นในความเป็นคาราเมลไหมคะป้อมนับถือฝรั่งคนที่คิดสูตรนี้ขึ้นมาจริงๆเพราะป้อมเองก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเขาใช้หลักการอะไรที่ต้มนมข้นทั้งกระป๋องโดยไม่เปิดและมันได้ออกมาเป็นคาราเมลแบบนี้ค่ะนมข้นหวาน1กระป๋องนะคะผสมเนยเค็มลงไปก่อน75 กรัมค่ะป้อมผสมตอนนี้เพราะว่าเขาร้อนมันจะทำให้เนยละลายทั่วกันแต่หลักการเนยละลายเนี่ยคือตอนนี้ละลายเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวเราเอาไปเข้าตู้เย็นเนยที่เป็นส่วนผสมเขาก็จะเริ่มจับตัวแข็งขึ้นคาราเมลของเราก็จะเหนียวทันทีค่ะเราอยากได้รสชาติที่เป็น salted caramel ใช่ไหมคะเพราะส่วนอื่นจะหวานดังนั้นเราจะเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะเมื่อคนจนเนยละลายหมดแล้วก็เกลือทั้งหมดเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะเรานำไปเข้าตู้เย็นให้เซตตัวการเซตตัวเหมือนที่บอกเมื่อกี้ไงคะเกิดจากการที่เนยแข็งตัวค่ะตัวของพายครัสหรือแป้งพายนะคะป้อมจะใช้เป็นแครกเกอร์รสช็อกโกแลตค่ะแบบไหนก็ได้แต่ตอนนี้หาง่ายรู้จักกันทั่วไปก็เป็นแบบมีไส้ดังนั้นเรามาเอาไส้ออกก่อนค่ะป้อมใช้แครกเกอร์ช็อกโกแลตนะคะบิสกิตช็อกโกแลตแครกเกอร์ช็อกโกแลตยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่เป็นแบบนี้
ไม่มีครีมก็มีขายนะคะ บางทีอาจจะขายเป็นแพ็คใหญ่ๆในร้านทำขนมค่ะการบดแครกเกอร์ให้ละเอียดเนี่ยป้อมเคยใช้คู่มือพื้นฐานประจำบ้านคือสากเอาไปหุ้มพลาสติกซะก่อนนะคะและคราวนี้เราก็เอามาตำเบาๆแค่นี้ก็แตกแล้วค่ะอย่าตำแรงนะคะถ้ากะละมังเป็นแก้วเนี่ยแตกแน่นอนค่ะไม่ใช่แตกแค่แครกเกอร์ค่ะชามด้วยนะคะการบดแครกเกอร์เนี่ยนะคะสามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะตัว Food Processor สำหรับบดของแห้งก็ใช้ได้นะคะถ้าเรามีตัวใหญ่หน่อยก็สามารถใช้ได้เลยหรือไม่ก็ใช้วิธีง่ายๆกับอุปกรณ์ของป้อมอย่างนี้หรือใส่ถุงพลาสติกที่มีซีลที่ปากถุงค่ะแล้วก็ค่อยๆทุบในถุงด้วยวิธีนี้นะคะถึงแม้จะดูพื้นบ้านไปหน่อยแต่เราสามารถดูได้เลยว่าเราอยากได้หยาบหรือละเอียดแค่ไหนค่ะป้อมอยากได้ความละเอียดแค่นี้ให้พอมีเศษหยาบติดอยู่บ้างแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ใส่เนยลงไปประมาณ100 กรัมนั่นคือแครกเกอร์200 กรัมเนย100 กรัมค่ะเมื่อตัดเนยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วป้อมเริ่มใช้มือละค่ะเพื่อให้เนยกับแครกเกอร์ป่นเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราขยำเนยกับแครกเกอร์จนได้เนื้อแบบนี้ค่ะเข้ากันหมดไม่เหลือเศษก้อนของเนยอยู่เลยนะคะทีนี้ป้อมจะอธิบายว่าเมื่อถึงจุดนี้แล้วนะคะอัดลงถาดพายแล้วเอาไปอบก็จะได้แป้งพายที่กรอบอยู่ตัวโดยไม่ต้องพึ่งตู้เย็นค่ะแต่วันนี้เราจะมาทำในแบบใช้ความเย็นไม่ได้ใช้เตาอบนะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะคราวนี้ล่ะเราจะมาอัดลงพิมพ์ป้อมแนะนำว่าการทำวิธีนี้จะใช้พิมพ์อะไรก็ตามขอให้เป็นพิมพ์ที่มีรูปทรงของถ้วยค่ะเพื่อที่เวลาเกิดละลายขึ้นมาจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะถ้วยแก้วใสแบบนี้ก็ได้หรือพิมพ์ขนมแบบนี้ก็ได้ค่ะกดอัดให้แน่นนะคะเมื่อครบทุกถ้วยแล้วเอาไปแช่เย็นเพื่อให้เนยที่ผสมอยู่ในแป้งแข็งตัวอีกครั้งเราก็จะได้เป็นฐานพายรสช็อกโกแลตค่ะเมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นอย่างที่บอกเพื่อให้เนยแข็งตัวค่ะเมื่อเราเอาฐานพายไปแช่เย็นตอนนี้อย่าลืมนะคะเราแช่วิปปิ้งครีมไว้เอาออกมาทำกันเลยค่ะมาแล้วค่ะวิปปิ้งครีมเย็นๆของเราป้อมใช้วิปปิ้งครีมที่ประมาณ250 ซีซีนะคะวิปปิ้งครีมเย็นๆถึงจะตีขึ้นง่ายกว่านะคะบางท่านเนี่ยถ้าวิปปิ้งครีมไม่เย็นให้เอาชามนี่แหละค่ะวางบนอ่างน้ำแข็งแล้วปั่นก็จะช่วยเรื่องอุณหภูมิได้นะคะแต่อันนี้เราแช่เย็นมาแล้วรีบปั่นเลยค่ะเราจะปั่นด้วยหัวตีตะกร้อแบบนี้ค่ะอันนี้คือตัวเดียวกับที่ป้อมใช้ประจำเลยใช้ทำเครื่องแกงใช้ปั่นใดๆทั้งหมดแค่เปลี่ยนหัวนะคะถ้าใครไม่มีเครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ใช้ตะกร้อตัวนี้ล่ะค่ะตีจนกระทั่งครีมแข็งตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าปั่นแล้วครีมจะแข็งตัวยังไงเมื่อขึ้นยอดอ่อนประมาณแบบนี้แล้วนะคะยังใช้ไม่ได้แต่เราจะเติมน้ำตาลทรายละเอียดลงไปไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งนะคะน้ำตาลทรายละเอียดเนี่ยคือการบดน้ำตาลละเอียดเลยซึ่งมีขายในฟอร์มที่เรียกว่า caster sugar หรือน้ำตาลทรายป่นถ้าเป็นน้ำตาลไอซิ่งจะเป็นน้ำตาลที่ผสมแป้งข้าวโพดค่ะใส่ลงไปเลยนะคะแล้วตีต่อไปให้ขึ้นยอดแข็งค่ะวิปปิ้งครีมขึ้นยอดแข็งจะเป็นแบบนี้ค่ะจะไม่ไหลย้อยหยดลงมาง่ายๆค่ะจะเกาะพิมพ์อยู่แบบนี้ค่ะปาดให้เรียบร้อยนำไปแช่ตู้เย็นไว้รอประกอบร่างค่ะ
อีกสักครู่เราจะมาประกอบเป็นบานอฟฟี่พายกันค่ะได้เวลาประกอบร่างบานอฟฟี่ของเราแล้วนะคะจะมี4ชั้นชั้นแรกก็คือแป้งพายชั้นที่2ก็คือคาราเมลซอสซึ่งตอนนี้เขาจับตัวดีแล้วชั้นที่3ก็คือกล้วยหอมบานาน่าของเรานั่นเองและก็วิปปิ้งครีมที่เราตีไว้เมื่อกี้มาลงมือเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราเอาแป้งพายมาก่อนตักส่วนที่เป็นคาราเมลลงไปเกลี่ยให้ทั่วความหวานมาแน่ค่ะแต่อย่าลืมว่าเมื่อกี้เราใช้เนยเค็มเราใส่เกลือใช่ไหมคะขนมหวานเนี่ยจะอร่อยต้องมีความเค็มไปตัดค่ะไม่ให้หวานมากเกินไปเพราะถ้าหวานมากเกินไปหวานนั้นจะเลี่ยนและไม่อร่อยวางกล้วยหอมลงไปโดยการหั่นกล้วยหอมให้เป็นแว่นๆถ้าเป็นถ้วยเล็กแบบนี้ป้าป้อมแนะนำให้หั่นเป็นแว่นที่ค่อนข้างบางแล้วใส่ลงไปเลยนะคะวางไปบนคาราเมลค่ะไม่ต้องให้มิดมากให้เห็นเป็นชั้นไกลๆว่าเรามีอะไรอยู่ในนั้นป้าป้อมชอบกล้วยหอมนะคะเราเพิ่มกล้วยหอมได้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะปิดท้ายด้วยวิปปิ้งครีมค่ะใครมีถุงบีบสวยๆจะบีบก็ได้นะคะหรือจะตักใส่อย่างป้าป้อมด้วยวิธีง่ายๆบ้านๆของเรานี่เองต่อไปนะคะเราจะจบแล้วการจบนี่เพื่อความสวยงามไม่ได้มีผลมากต่อรสชาติเราสามารถเลือกได้ที่จะโรยด้านบนเป็นโกโก้ผงหรือขูดดาร์กช็อกโกแลตมิลค์ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีตอนนี้ป้าป้อมบังเอิญมีช็อกโกคาเวียร์คือช็อกโกแลตเม็ดจิ๋วๆอยู่ป้าป้อมก็เลยอยากจะโรยด้านบนให้สวยงามแบบนี้ค่ะบานอฟฟี่ถ้วยแรกของเราที่สำเร็จจะเห็นเป็นชั้นๆของแป้งคาราเมลกล้วยและวิปปิ้งครีมโรยหน้าด้วยช็อกโกคาเวียร์หรือช็อกโกแลตขูดใดๆก็ได้ค่ะเรามาทำให้ครบ10ถ้วยกันเลยค่ะเรียบร้อยค่ะบานอฟฟี่ของเราแบบไม่ต้องเข้าเตาอบเห็นไหมคะสวยน่ากินเราจะเห็นเป็นชั้นของแป้งพายคาราเมลกล้วยและวิปปิ้งครีมปิดฝาเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัวหรือถ้าใครอยากจะชิมตอนนี้ก็ไม่ผิดกติกานะคะเก็บไว้ได้ประมาณ3วันค่ะในตู้เย็นนะคะทุกอย่างจะเซ็ตตัวด้วยความเย็นหมดเลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะความหวานที่ไม่ธรรมดาขนมหวานที่ทำได้ในคอนโดค่ะโดยไม่ต้องใช้เตาอบเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ